รุงดินยังไงคะถึงได้เขียวนะคะคุณนายตื่นสายเขียวขจีใบอวบกิ่งอวบกิ่งยาวกิ่งใหญ่นะคะปรุงดินยังไงนะคะดินนี่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการปลูกพืชปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ทุกๆชนิดเลยค่ะวันนี้คุณนายไอเดียจะเอาวิธีการปรุงดินสูตรของคุณนายไอเดียนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะวันนี้เราจะมาปรุงดินเพื่อที่จะปลูกในกระถางหรือในตะแกรงพัดลมกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือดินเหนียวนะคะสำคัญมากๆเลยค่ะดินเหนียวหรือดินนานะคะลักษณะของเขาก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะคะจะมีสีแดงนะคะจะมีสีของดินแต่อมแดงเขาจะจับเป็นก้อนค่ะเราจะใช้ดินเหนียวที่แห้งแล้วนะคะเพราะว่าดินเหนียวเนี่ยมีคุณสมบัติค่ะคุณสมบัติของเขาก็คืออุ้มน้ำได้ดีค่ะแล้วก็มีความสามารถที่จะดูดแร่ธาตุของอาหารไปให้พืชได้ดีมากด้วยนะคะการที่เขาอมน้ำหรือว่าอุ้มน้ำได้ดีเนี่ยเขาก็จะอุ้มเอาแร่ธาตุแล้วก็ปุ๋ยทุกๆอย่างเพื่อที่จะถ่ายทอดไปให้ต้นไม้ด้วยนะคะต่อไปก็จะเป็นขี้วัวค่ะขี้วัวเนี่ยเราจะใช้ขี้วัวหมักนะคะสำหรับวิธีหมักขี้วัวนะนายไอเดียก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะไปไล่ดูคลิปที่แล้วมาหรืออาจจะกดลิงก์ข้างบนก็ได้นะคะเดี๋ยวนายไอเดียจะแปะลิงก์ข้างบนไว้ให้ค่ะขี้วัวหมักเนี่ยก็จะใช้ได้เยอะกว่าขี้วัวแห้งธรรมดานะคะสำหรับส่วนผสมนี่สำหรับ1กระถางนะคะเราทำทีละกระถางต่อไปเราจะใช้แกลบดำนะคะเพื่อการระบายน้ำได้ดีแกลบดำเนี่ยเราจะใช้ไม่เยอะนะคะนายตื่นสายดอกไม้ของเราเนี่ยจะไม่ชอบแกลบดำเท่าไหร่นะคะต่อไปก็เป็นแกลบดิบนะแกลบดิบเนี่ยเราก็จะต้องเอาไปหมักก่อนนะหรือว่าเราจะเอาไปหมกไว้ในดินก็ได้เดี๋ยวคุณนายไอเดียจะทำคลิปให้ดูนะคะเรื่องการหมกแกลบดิบให้กลายเป็นแกลบเก่านะคะหรือเพื่อนๆจะใช้เป็นขี้ไก่ก็ได้นะคะเพราะว่าในแกลบเนี่ยเขาจะมีโพแทสเซียมเยอะนะคะเพื่อที่จะทำให้เขาออกดอกค่ะแกลบจะทำให้เขาออกดอกนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำสะอาดนะคะน้ำเปล่าเรานี่แหละค่ะที่เห็นที่กำลังผสมลงไปนี่ก็คือน้ำหมักชีวภาพนะคะทุกคนอาจจะไม่มีน้ำหมักชีวภาพก็จะใช้เป็นน้ำตาลก็ได้นะคะใช้เป็นน้ำตาลละลายน้ำหมักเนี่ยก็จะเป็นน้ำเซาข้าวหมักก็ได้นะคะจะเป็นน้ำหมักหมูน้ำหมักปลานะคะได้ทั้งหมดเลยค่ะเราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่จะทำให้ดินเขาเนี่ยมีรสชาติขึ้นมาค่ะต้นไม้เขาก็ชอบนะคะชอบความอร่อยเหมือนกันนะคะเราปรุงดินให้ต้นไม้เนี่ยเขาชอบเขาอร่อยเนี่ยเขาก็จะมีกิ่งยาวกิ่งใหญ่อวบแล้วก็ออกดอกให้ผลที่มีรสหวานนะคะถ้าเป็นพวกบวบพวกแตงเนี่ยเวลาเราทานเข้าไปก็จะหวานถ้าเป็นดอกไม้เนี่ยดอกเขาจะใหญ่แล้วก็ให้สีสดสวยและบานทั้งวันนะคะคุณนายตื่นสายของเรานะถ้าปรุงดินแบบนี้นะคะนี่เลยค่ะก็วันนี้ก็นายไอเดียจะมาทำวิธีแบบปรุงดินแล้วก็สับคุณนายตื่นสายเนี่ยหว่านลงในตะแกรงพัดลมนะคะก็เอาวิธีการปรุงดินมาให้ดูก่อนนะคะคุณนายตื่นสายของเราก็ยังไม่ออกดอกเต็มที่เท่าไหร่นะคะที่ทำตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะแยกส่วนออกมานะคะเพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะคะอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูคลิปที่ว่าสั้นๆแล้วก็เน้นๆนะคะไม่ต้องเสียเวลามากนะคะส่วนน้ำหมักของเราเนี่ยก็จะเอามารดตลอดเลยโดยใส่ในขวดเจาะรูที่ฝาแบบนี้ค่ะ
เราจะปรุงดินให้เขาตลอดเลยล่ะค่ะอันนี้ก็เหมือนชูรสนะคะเหมือนน้ำปลาเหมือนน้ำซุปนะคะที่จะใส่ลงไปนะคะทำให้กิ่งของเขาเนี่ยสดชื่นแล้วก็ดินเนี่ยได้ซึมซับสารอาหารนะสำหรับวันนี้นะคะคุณนายไอเดียก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ชมมากันจนเกือบจะจบคลิป เกือบจะจบคลิปเลยนะคะคลิปต่อไปนะคะคุณนายไอเดียจะเอาวิธีทำกระถางนะคะกระถางแบบตะแกรงพัดลมแบบนี้แขวนนะแล้วก็มุนแบบนี้ทำยังไงมีเทคนิคมีเคล็ดลับอย่างไรนะคะแบบไม่ต้องซื้อเลยสักบาทหนึ่งเลยนะคะเพราะว่ากระถางช่วงนี้ก็แพงหายากนะคะนี่เลยค่ะคุณนายไอเดียจะเอาวิธีทำแบบละเอียดมาฝากเลยนะคะในคลิปหน้านะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้พลาดนะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะกับนะคุณนายตื่นสายสับหวานในตะแกรงพัดลมวิธีปรุงดินนะคะให้คุณนายตื่นสายเนี่ยกิ่งอวบใหญ่นะเนี่ยดอกสวยนะคะตอนนี้เขายังไม่ออกดอกนะคะเดี๋ยวถ้าออกดอกแล้วเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายค่ะทุกคน